สวัสดีครับแฟนคลับอีสานซาวเรากำลังพาท่านไปชมบรรยากาศงานเลี้ยงเพลที่วัดบ้านน้อยแสนสุขตำบลโคกตะเคียนอำเภอกับเชียงจังหวัดสุรินทร์นะครับระบบเสียงอีสานซาวโดยน้องซิ่งนะครับน้องซิ่งเป็นเจ้าภาพติดต่อเครื่องเสียงอีสานซาวเรานะครับชมบรรยากาศกันได้เลยนะครับ40 บาทคุณชุติมนต์ศรีสุข3นะคะโคตะเคียน100 บาทคุณพรพิมลบุตรนัทนะคะเครื่องปั่นเอาเครื่องปั่นสว่างนิยม150 บาทท่านผู้ช่วยเสมอมณีศรีนะคะนนท์สวรรค์100 บาทคุณแม่จันเจริญยิ่งบ้านปู่50 บาทคุณสุกัญญาสันติกุลบ้านประหลัดนะคะ100 บาทผู้ช่วยจำนวนสาวพันธ์ใจงาม120 บาทคุณบุญเชิดตรงนะคะสายงาม50 บาทผู้ช่วยคำสิงสายแสงจันทร์นะคะสายงาม100 บาทท่านผู้ใหญ่ทิวฉลกดีนะคะบ้านอีสาน100 บาทผู้ช่วยธวัชชัยกระจ่างจิตโคกตะเคียน100 บาทผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะคะบ้านโคกลาว100 บาทคุณรุจิราชัยการ100 บาทนะคะผู้ช่วยเหนือพจน์คนนนท์สวรรค์ไม่เจอป่ะนี่เครื่องปั่นนี่ร้านเครื่องปั่นบ้านเรายีจะไปดูเครื่องปั่นกัน120 บาทคุณแม่ทานจินดาศรีบ้านสว่างนิยม58 บาทคุณธาราศรียืนยง50 บาทคุณเข้าคงศรีตะเคียนนนท์สวรรค์100 บาทรถเดี๋ยวนี้เลยนะคะรถเก๋งสีขาวค่ะทะเบียนกง9300สุรินทร์นะคะแล้วก็อีซูซูสีเขียวค่ะทะเบียนบ3595สุรินทร์ค่ะขอรบกวนท่านด้วยนะคะช่วยขยับรถตอนนี้เลยนะคะเนื่องจากว่าเจ้าภาพที่จะนำสิ่งของมาโรงทานนั้นไม่สามารถเข้าไปได้นะคะรบกวนนะคะครับก็ชมบรรยากาศการทำบุญไปเรื่อยๆนะครับภาพบรรยากาศนะครับนี่ชุดเครื่องเสียงอีสานซาวนะครับที่เราตั้งไว้เป็นชุดใหญ่นะครับเบส24 ใบนะครับเสียงกลางก็16 ดอกนะครับควบคุมเสียงมิกเสียงด้วยระบบดิจิตอลนะครับครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับเพื่อให้การประชาสัมพันธ์นั้นทั่วถึง บรรยากาศในงานนะครับจะมีโฆษกประชาสัมพันธ์บอกบุญนะครับจดชื่อผู้ที่มาทำบุญแล้วก็ประกาศอนุโมทนา
งานนี้นะครับเสียงระบบเสียงของเรานะครับครอบคลุมนะครับกระจายทั่วบริเวณงานได้รับคำชมจากหลายๆท่านนะครับมาชมระบบเสียงของเรามาฟังระบบเสียงแล้วก็ต่างชื่นชอบในระบบเสียงนะครับขอบคุณน้องซิ่งนะครับน้องซิ่งเมื่อสักครู่นะครับที่ว่าจ้างทีมงานอีสานซาวของเรามารับใช้นะครับเพราะว่าน้องซิ่งบอกว่าบ้านน้อยแสนสุขนะครับไม่เคยมีเครื่องเสียงชุดใหญ่ปีนี้นะครับเลยจัดให้อีสานซาวมาลงให้นะครับก็ขอบคุณมากมายนะครับฟังดีเจโตมี่นะครับเปิดเพลงให้ผู้ที่มาทำบุญได้รับฟังกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านเจ้าภาพสวัสดีคุณแม่ครัวสุดสวยสวัสดีปีใหม่ทุกท่านวันนี้เป็นเกียรติกับทีมงานเราอีสานซาวเครื่องเสียงดีมีคุณภาพฝากไว้สำหรับผลงานระบบแสงสีเสียงกับทีมงานมืออาชีพกับบรรยากาศเพลินเพลงสวัสดีทุกท่านทุกกำลังแรงใจด้วยนะครับต้องการเครื่องเสียงดีมีคุณภาพฝากไว้อีสานซาวDJ Lovely
IBA Mobile Sound DJ Lovely.